ก็ได้มาเจอกับอาร์ตอีกครั้งหนึ่งโอ้ยินดีมากดีใจมากดีเหมือนกันนะคือบ้านหลังนี้เนี่ยอาร์ตเคยชวนเรามาดูตอนก่อนที่ยังกำลังสร้างอยู่นะระหว่างก่อสร้างแล้วก็เราเห็นว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนตอนนี้เลยฮะใช่เปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆที่เชิญแก๊ปมาตอนแรกเพราะอยากให้เห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยแหละจะได้จินตนาการออกว่าเฮ้ยไอตอนสร้างกับตอนไม่สร้างเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนและสิ่งที่ต้องบอกก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยคือจริงๆทางเจ้าของเนี่ยเขามีบ้านเดิมอยู่แล้วซึ่งหน้าตาของบ้านก็จะคล้ายๆกับบ้านในโครงการอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องแต่ว่าเขาต้องการจะสร้างเหมือนส่วนต่อขยายใช่ซึ่งเดี๋ยวให้อาร์ตเล่าให้ฟังก่อนเลยว่าแล้วไปไงมาไงทำไมมันถึงกลายเป็นเปลี่ยนแปลงจนเหมือนกับว่าตอนนี้ได้บ้านใหม่2หลังเลยโอเคคือตอนนั้นเขาก็อยากจะทำสระว่ายน้ำซึ่งทำไปแล้วแหละโครงสร้างทำอะไรเกือบเสร็จละแต่ตอนหลังรู้สึกว่ามันไม่ถูกใจแล้วก็อยากเปลี่ยนแล้วก็เลยมาติดต่อเราแต่ตอนติดต่อเนี่ยก็รู้สึกว่าไหนๆถ้าจะจ้างสถาปนิกละคงไม่ได้อยากทำแค่สระว่ายน้ำแล้วพี่เขาก็ส่วนหนึ่งคือเขาชอบไปเที่ยวพูลวิลล่าแต่เขาอาชีพเป็นหมอจะไม่ค่อยมีเวลาก็เลยเหมือนอยากจะเหมือนสร้างพูลวิลล่าเล็กๆของตัวเองเหมือนเป็นบรรยากาศแบบพักผ่อนไม่ต้องแบบเดินทางไปต่างจังหวัดก็เหมือนพักผ่อนอยู่ในบ้านเนี่ยแหละก็เลยคอนเซปต์เริ่มแรกเลยก็คือเหมือนอยากได้พูลวิลล่าที่อยู่ในบ้านนั่นคือออริจินอลจุดเริ่มต้นเลยซึ่งก็จะสร้างบนพื้นที่120 ตารางวาอินทีเรียแลนด์สเคปและอาร์คิเทคเจอร์มันหลอมเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดแล้วเพอร์เซพชันของมนุษย์ที่เข้าไปเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าบ้านมันใหญ่เกิน120 ตารางวานั่นคือสิ่งที่อยากจะนำเสนอทีนี้เดี๋ยวต้องให้อาร์ตเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าที่เรารู้มาคือมันมีหลายออปชันงานที่อาร์ตเสนอไปแล้วสุดท้ายทำไมมันถึงเป็นออปชันที่เหมือนมันแบบมันบานปลายมาแบบนี้ใช่ไหมคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าก่อนที่จะนำเสนอเนี่ยในทีมเองเนี่ยเราทำมาเกือบ9ออปชันนั่นเป็นสแตนดาร์ดของออฟฟิศอยู่แล้วแต่นี่คือลูกค้าไม่ได้เห็นทั้งหมดไม่เห็นทั้งหมดเราก็จะมาโหวตกันในออฟฟิศแล้วก็เลือกกันอีกทีให้เหลือ3ออปชันที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับออปชันแรกก็คือออปชันที่ตอบโจทย์ลูกค้าที่สุดก็ทุกอย่างสแตนดาร์ดเราเชื่อว่าออปชัน1เนี่ยคือออปชันที่ยังไงลูกค้าก็ชอบอยู่ในงบที่เขาวางไว้ถูกต้องอยู่ในงบอยู่ใน requirement ทั้งหมดอันนี้คือเบสิกที่สุดของงานออกแบบละออปชัน2คือเพิ่มงบขึ้นมาอีกนิดนึงดีมากขึ้นมีฟังก์ชันหลายๆอย่างที่เราได้โน้ตฮาวจากบ้านหลังอื่นๆมาผสมส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาหา AAD ส่วนใหญ่ก็จะชอบออปชัน2เนี่ยแหละเพราะมันเกินไปสเต็ป1อยู่แล้วแต่ออปชันของลูกค้าท่านนี้จะเป็นออปชัน3ออปชัน3คือสิ่งที่ไม่ใช่แค่ทำบ้านอย่างเดียวละเราออกแบบ experience lifestyle perception ของลูกค้าทั้งหมดใหม่ปฏิรูปคำว่าบ้านซึ่งลูกค้าเนี่ยค่อนข้างมีความเข้าใจในเชิง architecture สูงมากพอสมควรถ้าเทียบกับลูกค้าโดยเฉลี่ยทั่วไปมันเลยทำให้เป็นที่มาว่าลูกค้าถึงเลือกออปชันที่3และจากออปชันที่3มันก็พัฒนาต่อยอดระหว่างการก่อสร้างไปเรื่อยๆแต่นี้ต้องให้เครดิตลูกค้าด้วยว่าเขายอมรับทั้งในเรื่องของการออกแบบของอาร์ตเองแล้วก็เรื่องงบประมาณที่มันเพิ่มเติมขึ้นไปอะไรอย่างนี้แล้วในความคิดหรือว่าคอนเซปต์ในการออกแบบบ้านหลังใหม่เนี่ยคืออะไรเดี๋ยวให้อาร์ตเล่าให้ฟังหน่อยคือบ้านหลังนี้มันเป็นการเล่นเกี่ยวกับ Space Experience ล้วนๆแล้วก็ดึงองค์ประกอบที่รูปถ่ายเก็บไม่ได้แต่ความรู้สึกของมนุษย์เก็บได้ก็คือประสาทสัมผัสทั้ง5นะครับรูปรสกลิ่นเสียงแล้วก็ธาตุทั้ง4ดินน้ำลมไฟเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ทั้งหมดธรรมชาติไม่ใช่แค่ต้นไม้ไม่ใช่แค่สีเขียวมันคือระบบนิเวศการรับรู้เรื่องความสวยงามไม่ใช่แค่การดูอย่างเดียวรูปรสกลิ่นเสียงทั้งหมดเนี่ยคือความสวยงามทั้งหมดเลยอย่างที่อาร์ตบอกถึงแม้ว่าภาพถ่ายหรือว่าอย่างวันนี้เรามาถ่ายวิดีโอมันอาจจะไม่สามารถเซนส์หรือว่าฟีลทั้งหมดได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเรากับอาร์ตก็จะเป็นตัวแทนในการพยายามบอกเล่าความรู้สึกแล้วกันเพื่อให้คนสัมผัสได้ถึงประสบการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะน่าสนใจมากๆเลยนะครับงั้นเราเอาตั้งแต่ช่วงแรกก่อนเลยก็คือตรงนี้เราจะเห็นว่ามีประตูทางเข้า2ทางอันนี้คือประตูทางเข้าสำหรับคนนะเล็กๆอันนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นโรงจอดรถใช่ตรงนี้จะเห็นว่าดีไซน์มันคือค่อนข้างจะดำหมดเลยนะรั้วเลอะอะไรแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ดีไซน์เหมือนเป็นขั้นบันไดขึ้นไปด้วยอะเอลิเมนต์ต่างๆโทนสีสเปซตรงนี้ส่วนแรกอาร์ตวางไว้ยังไงบ้างคือจริงๆต้องบอกว่าเจ้าของบ้านมีความชอบในโทนสีนี้อยู่แล้วแล้วก็อันนึงก็คือเราพยายามสร้างบริบทของความคอนทราสต์กับสภาพแวดล้อมของเพื่อนบ้านทั้งหมดนะแต่แน่นอนความคอนทราสต์เนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องโดดเด่นสแตนด์อะโลนจริงๆตัวอาคารมันสแตนด์อะโลนอยู่แล้วแหละเขาไม่มีใครดำกันเลยแถวนี้ใช่เราก็ใช้วัสดุอลูมิเนียมวาวๆแต่แน่นอนเราก็ใช้ความซอฟต์ด้วยการใช้ต้นไม้เข้าไปเป็นองค์ประกอบของบ้านพอสมควรทำให้เพื่อนบ้านไม่ได้รู้สึกว่าโหนี่มันคือยานอวกาศเลยอะไรมาตั้ง
แต่มันยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่เพื่อนบ้านก็อยู่กับเราได้สีดำเนี่ยจริงๆมันมีความลึกมากกว่านั้นนิดนึงก็คือเนื่องจากที่บอกแหละเราพยายามสร้างซีนต่างๆบ้านหลังนี้มันเหมือนการเล่าเรื่องเพราะเราอยากสร้าง experience ซึ่งยกตัวอย่างง่ายๆตอนเข้าบ้านมาปุ๊บขับรถมาจอดแกจะเห็นบ้านทั้งหมดเป็นสีดำอารมณ์มันเหมือนฉากละครแหละเวลาเราเข้าโรงละครเนี่ยมันจะต้องเจอฉากที่เป็นสีดำก่อนเจอเหมือนผ้าม่านหรือเจอนึกออกเพื่อให้ปรับสายตาดูม่านตาได้ก่อนที่จะเข้าไปในโรงละครเพราะความจ้าจากข้างนอกกับแสงจากด้านในมันคนละโทนกันให้สมองมนุษย์เนี่ยเริ่มรู้ว่ามันตัดออกจากโลกภายนอกแล้วและเตรียมที่จะเข้าไปสู่โลกอีกโลกหนึ่งโลกใหม่คือไม่ได้ดูแบบว่าหม่นหมองทึมอะไรอย่างนี้แต่เหมือนอาจจะคลามลงอะไรแบบนี้นะใช่ให้มันคลามลงถูกเลยครับเพื่อเตรียมจะรับรู้ถึงสเปซแบบใหม่ที่เกิดขึ้นและเราเจาะช่องแคบๆเล็กๆอย่างนี้ช่องแสงให้เห็นต้นไม้บ้างเวลาแสงตกกระทบผ่านรูมามันก็จะตามันก็จะเริ่มโฟกัสแต่ไม่เห็นภาพรวมของแลนด์สเคปด้านหลังเลยแต่ตามันจะเริ่มเกิดจุดอยากให้มองโอเคทีนี้ให้อาร์ตแบบลงดีเทลของพวกเอลิเมนต์หน่อยว่าแบบอย่างด้านหลังผนังตรงนี้ที่มีลักษณะของเส้นนอนนะซึ่งมันก็ล้อมไปกับประตูรั้วด้านหน้าใช่ก็คือประตูรั้วจะเห็นว่าเป็นสีดำเส้นนอนของประตูรั้วจะถี่ที่สุดเป็นโลหะนะครับเพื่อที่ทอนสเกลเราไม่ได้อยากให้บ้านดูสูงติดถนนแล้วถ้าเป็นเส้นตั้งทุกคนจะรู้สึกโหมันคือกำแพงก้อนมหึมาเลยสีดำอันนี้ไม่ได้สูงมากไม่สูงมากเราทอนเส้นนอนในระดับสายตาให้มันดูรู้สึกเตี้ยลงแล้วบ้านยาวขึ้นที่ดินหน้าอาจจะไม่ได้กว้างมากการใช้เส้นนอนทำให้ที่ดินรู้สึกหน้ากว้างมันมีมินนิ่งนะคนทั่วไปชอบที่ดินหน้ากว้างอยู่แล้วมันรู้สึกใหญ่เราก็เลยอยากให้ไอ้สีดำที่ดูตันๆเนี่ยดูยาวขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นเส้นนอนปิดประตูรั้วข้างบนก็เป็นเส้นนอนแต่คนละ proportion เนื่องจากไม่อยากให้ดูเป็นกำแพงต่อเนื่องกันให้แสง45องศาเข้าไปได้เพื่อเกิดมูดสปอตไลท์ที่อยู่ในที่จอดรถเวลาปิดรั้วเปิดประตูรั้วมาปุ๊บเจอเส้นนอนอีกเลเยอร์นึงซึ่งใหญ่ขึ้นเพราะเราพยายามเปลี่ยน proportion แล้วก็มีรูบ้างเพราะไม่งั้นตันหมดให้เห็นแลนด์สเคปข้างหลังนิดๆให้ลมผ่านได้แล้วตรงนี้ texture ก็มีทั้งแบบเรียบกับแบบที่มีแบบครุขระหน่อยใช่ไหมถูกต้องเลยไอตัวเส้น texture มันจะเกิดเม็ด texture มันจะเกิดเงาขึ้นทีละนิดไอโทนของสีดำมันก็จะดำขึ้นอีก1สเต็ปมันก็เลยเน้นเป็นสีเส้นๆเนี่ยเด่นขึ้นตอนนี้ก็ได้เห็นดีไซน์ด้านหน้าแล้วนะครับแล้วก็อยากจะเห็นด้านในแล้วอยากให้อาร์ตพาเข้าไปดูเลยเราเข้าทางนี้ก็ได้นะได้ทางนี้ดีกว่าครับก็จริงๆได้2ทางแหละแต่ว่ามันไปเจอกันอยู่ดีนะใช่พยายามให้เข้าทางคนเข้าจะได้เห็น experience อีกแบบหนึ่งที่เราสร้างสตอรี่ระหว่างแขกที่มากับเจ้าของบ้านเชิญครับแก๊ปตรงนี้มีเขียนว่ามิรินเฮาส์ใช่เป็นโลโก้ชื่อของน้องมิลินลูกสาวเจ้าของบ้านเข้ามาแล้วว้าวมากแต่เดี๋ยวเราค่อยคุยด้านในกันนะตรงนี้ที่อาร์ตบอกก็คือเมื่อกี้จากลงจากรถเข้ามาก็คือมาเจอนี้เหมือนกันใช่ก็จะเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยนะเข้ามาเจอเสียงนกคนละโลกอย่างที่อาร์ตบอกนะโอ้ยตรงนี้เคิร์ฟเส้นสวยมากเลยฮะน้ำสายตาเป็นเส้นนอนเหมือนเดินเข้าหุบเขาหรือแกรนด์แคนยอนหรือเวิร์กน้ำเราอยากสร้าง experience นั้นเกิดขึ้นแต่ว่านี่มันไม่เหมือนที่ตอนที่เราเห็นตอนที่เรามาดูระหว่างก่อสร้างเลยนะใช่คือเป็นคนละแบบเลยแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีงานแลนด์สเคปแบบนี้ด้วยพอเริ่มสร้างโครงสร้างได้ถึงจุดหนึ่งตอนที่แก๊ปมาดูจะเริ่มเห็นดีไซน์ของแลนด์สเคปในช่วงนั้นมันจะเป็นเหมือนการถอดฟอร์มจากผนังเส้นบันไดเส้นนอนต่างๆออกมาเป็นแพทเทิร์นพื้นที่เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าทางเดินแทรกเข้าไปในสวนเป็นคล้ายๆพิกเซลซึ่งพอทำงานกับพี่เจ้าของบ้านไปได้สักพักหนึ่งเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเจ้าของบ้านเนี่ยเขามีความคาดหวังในสิ่งที่อาจจะเหนือกว่ามาตรฐานทั่วไป เราก็เลยลองนำเสนอว่าเฮ้ยพี่ต่อพี่ดีครับถ้างั้นเรามาสนุกมากกว่านี้ไหมสร้าง experience ที่แปลกขึ้นกว่าบ้านหลังอื่นๆด้วยกัน beyond เอาเส้นโค้งเข้ามาใช้เส้นโค้งเพื่อสร้าง feeling ของการคอนทราสต์ให้เกิดขึ้นความคอนทราสต์แต่ว่ายังกลมกลืนอยู่แล้วค่อยต่อเนื่องไปที่บันไดที่เป็นตัว element เส้นนอนเหมือนเดิมนะครับ
ซึ่งจริงๆมันก็คอนทราสต์จริงที่อาร์ตว่าแล้วก็ตัววัสดุที่ใช้เนี่ยนี่คือ Ram Earth ใช่ก็คือเป็นเหมือนเป็นดินอัดเราเล่นกับอิเลเมนต์ของธาตุต่างๆดินน้ำลมไฟเราเลยอยากได้ธาตุดินเข้ามาเป็นพระเอกของจุดเด่นด้วยเหมือนกันและRam Earthมันตอบโจทย์คือว่าแกจะเห็นเลเยอร์ของเส้นสีแต่ละสีคือดินคนละชนิดดินคนละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดเอามาผสมกันเพื่ออัดเป็นเส้นนอนและเส้นนอนเนี่ยจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันเส้นนอนเนี่ยมันโดนถอดอิเลเมนต์จากผนังที่เป็นเส้นนอนเหมือนกันแต่เราทำเป็นฟรีฟอร์มขึ้นคือไอ้ผนังเส้นเนี่ยมันเคยเป็นพระเอกละก่อนเข้าหน้าบ้านเราอยากจะให้มันเป็นแบ็คกราวด์พระรองดังนั้นเราเลยสีแดงขึ้นมาคอนทราสต์แต่ก็ยังมีความเป็นสีเทาผสมเข้าไปแก๊ปสังเกตเคิร์ฟมันจะไม่ใช่แค่โค้งธรรมดานะคือมันบิดแกนสูงต่ำไม่เท่ากันใช่เอียงซ้ายเอียงขวาไม่เท่ากันเป็นหลายแกนเลยหลายแกนแล้วก็แม้กระทั่งระนาบความหนาเนี่ยก็ไม่เท่ากันเดี๋ยวแก๊ปจะเห็นด้านในว่ามันเปลี่ยนเป็นความหนาที่ทำเป็นที่นั่งได้ที่นอนได้ถึงขั้นนอนได้เลยนอนได้ด้วยใช่มีบางอันที่มันหนามากนะใช่ครับคือลักษณะเหมือนมันปั้นมือเลยแหละแต่จริงๆนี่คือมันเป็นการหล่อเทใช่ไหมเทแล้วก็อัดดินเข้าไปเหมือนคอนกรีตแต่ว่าตอนแรกดินมันก็ค่อนข้างจะเหลวประมาณนึงเหรอใช่ครับคล้ายๆเหมือนซีเมนต์อารมณ์แบบซีเมนต์เนื้อไม่เหลวขนาดนั้นส่วนผสมข้างล่างก็คือมันมีหินมีอะไรอย่างนี้ด้วยไหมใช่ไอ้ตัวนี้ก็คือตัวที่เราทดลองกับเจ้าดินอัดเหมือนกันก็คือเราอยากได้เท็กเจอร์ที่ไม่ใช่เรียบๆอย่างเดียวที่เราเห็นทั่วไปจะส่วนใหญ่จะเรียบเราอยากได้เท็กเจอร์ที่แบบเป็นเม็ดหินเม็ดดินผสมเข้าไปด้วยที่ไม่ได้เรียบสมูทมันคือฟีลลิ่งอ่ะแล้วมันก็จะกลืนกันตามธรรมชาติแล้วจริงๆอาร์ตก็เลือกสีได้ว่าอยากให้สีไหนที่แบบหนาหน่อยบางหน่อยใช่ไหมตรงชั้นดินมันเลยเรียกว่าให้เป็นคอนเซปต์แต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันคือธรรมชาติเพราะเวลามันเทปอัดไปเนี่ยมันคอนโทรลไม่ได้หรอกว่าจะต้องหนากี่เซนแต่เราเชื่อในความงามแบบธรรมชาติแล้วก็เชื่อในฝีมือของช่างดินอัดซึ่งทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากมันมีหลายแกนมากแล้วคือมีความฟรีฟอร์มมากๆแล้วตอนทำมันต้องทำยังไงฮะมันมีการมาร์กจุดอะไรแบบไหนโอ้อันนี้คือคราฟเลยแหละคือตอนทำแบบอะเราขึ้นทีดีมาก่อนนะแต่แน่นอนแหละมันไม่เอ็กคูเรท 100% เหมือนต้องมาหน้างานอยู่ดีมันต้องมาหน้างานเลยก็คือตอนแรกเราทำรูทคร่าวๆแล้วท้ายที่สุดเนี่ยพอลงรูทแล้วเนี่ยเวลามายืนตามมุมต่างๆเนี่ยมองไปเพราะเราต้องนำสายตาเป็นเคิร์ฟมองไปบางทีมันอาจจะไม่ได้สวยเหมือนในทีดีสวยแต่ของจริงอาจจะไม่สวยเพราะมันมีเรื่องของระดับเรื่องของความสูงต่ำก็ต้องมานั่งเล็งโดยการที่พื้นเนี่ยก็จะเอาปูนขาวมาโรยเป็นแกนให้ผู้รับเหมาเพื่อเตรียมเซตเทพื้นเนี่ยเราจะโรยปูนขาว2แกนพื้นกับแกนที่โรยกรวดเป็นแนวผนังดินอัดที่เป็นโคนด้านล่างนะแล้วผู้รับเหมาจะต้องทำคอนกรีตฐานรากของกระบะตั้งเหล็กให้เราตั้งเหล็กให้เราสูงสักประมาณขนาดนี้ทั้งหมดรอบเลยจากนั้นเราก็จะมาดูหน้างานอีกทีแล้วก็จะผลักเหล็กไปเรื่อยๆด้านนี้เอียงออกต้องจับแกนเหล็กอันนี้ก็เอาออกมาด้านนี้เอียงออกมาด้านนี้แล้วด้านนี้ผลักกลับเข้าไปเพื่อให้เกิดเป็นเคิร์ฟวืบขึ้นคราวนี้ความสูงก็จะต้องเอาเชือกฟางมาผูกไล่ความสูงให้เขาสูงต่ำที่เท่าไหร่เพราะตรงนี้จะเห็นว่ามันมีกดต่ำใบเสยขึ้นมาบ้างอะไรอย่างนี้ซึ่งเนี่ยแล้วหลังจากนั้นผู้รับเหมาก็ค่อยมาตั้งแบบตามเคิร์ฟค่อนข้างละเอียดพอเราเดินเข้ามาเนี่ยแกจะเข้าใจฟีลลิ่งเลยว่าเฮ้ยมันเหมือนมีเนินแหวกแล้วดินมันจะรู้สึกคือการสร้างพื้นที่ผิวสีเขียวได้เยอะขึ้นเนี่ยเป็นเนินเนี่ยมันจะรู้สึกว่าที่มันใหญ่ขึ้นแล้วเวลาเดินเนี่ยบ้านโดยทั่วไปส่วนใหญ่จะไม่ได้ฟีลลิ่งของธรรมชาติโดยการจับเราถึงบอกว่าเราเล่นกับประสาทสัมผัสอันนี้มันอยู่ใกล้เรามากขึ้นเนี่ยการสัมผัสต้นหญ้าธรรมชาติไม่ใช่แค่ดูเดินเข้ามาแกจะได้ยินเสียงน้ำเราก็จะไม่รู้หรอกเฮ้ยน้ำมันอยู่ตรงไหนแต่รู้ว่าเฮ้ยมันมีน้ำแน่ทุกคนอาจจะจินตนาการว่าเฮ้ยมันคือน้ำตกหรือเปล่าหรือเขื่อนเสียงก๊อกน้ำหรือสระว่ายน้ำตรงนี้เราเห็นแหละว่าเป็นน้ำตกเรียกว่าโฟมาอะไรเงี้ยแต่คุณยังไม่รู้ว่ามันคือสระว่ายน้ำด้วยซ้ำจริงๆตอนเดินมาตรงเนี้ยจะเจอไอ้สะพานตัวเนี้ย cross อยู่บังสายตาอยู่ให้ได้ยินเสียงแต่ไม่ต้องเห็นเพราะเราอยากให้คุณโฟกัสที่เคิร์ฟผนังนี้แล้วตาโฟกัสไปที่ทางขึ้นซึ่งไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือทางขึ้นบ้านแต่รู้ว่าไอ้เส้นโค้งเนี่ยมันนำสายตาให้เราต้องไปตรงนั้นแหละนี่คือเสน่ห์ของบ้านคือเหมือนการถ่ายทอดหนังรู้ว่าดำเนินเรื่องแบบนี้แต่คุณต้องไม่รู้ไคลแม็กซ์สีดำที่เคยเป็นพระเอกจากด้านหน้าถนนจะกลายเป็นแบ็คกราวด์คนจะไม่สนใจผนังสีดำเลยแต่เวลาเรามองต้นไม้สีเขียวผนังสีส้มจะกลายเป็นแบ็คกราวด์
ทุกอย่างในบ้านหลังนี้คือพระเอกหมดอยู่ที่ว่าตาเรามันไปโฟกัสที่จุดไหนโฟกัสผนังสีเขียวเป็นพระรองโฟกัสสีเขียวสีส้มเป็นพระรองเนี่ยแหละคือรูปถ่ายเก็บไม่ได้ซึ่งก็ทำให้บ้านมันน่าสนใจจริงๆเพราะว่าในแต่ละจุดที่เราเดินไปมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะเดี๋ยวคนนี้ขึ้นมาเด่นคนนี้ขึ้นมาลองเรื่องอะไรเงี้ยใช่มันคือการยืดแลนด์สเคปยืดไฮรัคีการเข้าถึงการแอปโพสอาร์คิเทคเจอร์เป็นตัวรองเข้ามาบ้านเนี่ยเลยไม่พูดถึงอาร์คิเทคเจอร์เลยยังไม่เห็นชัดเจนเลยด้วยนะว่าหน้าตาบ้านฟอร์มเป็นยังไงจากส่วนด้านหน้าตอนนี้เราเดินลึกเข้ามาแล้วนะอาร์ตก็ตามที่อาร์ตบอกว่ามันจะนำสายตามาเจอบันไดตรงนี้ครับแล้วก็เวลาเดินเข้ามาตรงนี้จริงๆเชื่อว่าทุกคนจะไม่สังเกตว่าตรงนี้มีก้อนอะไรลอยอยู่ข้างบนเพราะมันเป็นสีดำๆไปหมดเลยเนี่ยคืออันหนึ่งที่เป็นการหลอก perception ของมนุษย์ของตาจริงๆอันเนี้ยมันคืออะไรรู้ไหมมันคือสระว่ายน้ำที่อยู่ด้านบนข้างบนลอยพาดอยู่สระว่ายน้ำมันมีเดฟเมตรเกือบ1.50 เมตรเลยนะรวมงานระบบด้วยซึ่งถ้าเรากดมันต่ำลงมาแล้วเราใช้ฝ้าสีขาวอ่ะมันจะคอนทราสต์กับสีดำบริบทโดยรอบหมดเลยเราก็จะรู้สึกว่าฝ้ามันเตี้ยจังทั้งที่ฝ้ามันเท่าเดิมนะแต่พอเราเปลี่ยนให้มันเด่นขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไม่ใช่มันจะรู้สึกเด่นแล้วกดเพราะว่าจริงๆเอามือเอื้อมไปก็เกือบถึงฝ้าแล้วแต่พอมันเป็นสีดำแล้วเราใช้วัสดุวาล์วเนี่ยจากทางเดินเข้าด้านหน้าเนี่ยมันจะมิลเลอร์ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยถ้าดูจากในกล้องเดี๋ยวเราจะเห็นเลยว่าเรามิลเลอร์ไอ้พวกแลนด์สเคปอย่างเงี้ยทั้งหมดสะท้อนขึ้นมาบนฟ้าสะท้อนขึ้นไปบนฟ้าคนที่เดินเข้ามาจะรู้สึกเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในสเปซตัวนี้มันเลยเหมือนเป็นลูกเล่นนิดนึงแล้วก็เราใช้ฟังก์ชันตัวนี้แหละเป็นพื้นที่นั่งเล่นในกรณีที่ตอนเที่ยงที่แดดลงเราเอาใต้ท้องสระว่ายน้ำเนี่ยเป็น cover way ฝนตกก็ยังนั่งได้หรือเดี๋ยวเราไปนั่งตรงบันไดก็จะไม่ใช่บันไดอย่างเดียวมันคือฟังก์ชันของที่นั่งก็ได้จริงๆถ้าสมมติว่าคิดตามตั้งแต่ตอนแรกที่อาร์ตบอกว่าเจ้าของอยากได้แค่พูลวิลล่ากับสระว่ายน้ำนี้ใช่ไหมมันก็คงจะเป็นอะไรที่แบบถ้าจินตนาการง่ายๆเลยก็คงเป็นสวนในอีกรูปแบบหนึ่งนะแล้วก็เห็นมีอาคาร1 หลัง1 ชั้นตั้งอยู่แล้วก็เป็นสระง่ายๆเลยอันนี้จริงๆแค่เห็นแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันก็มีความพิเศษมากๆนะนี่สระก็อยู่ชั้น2เลยแล้วตัวบ้านนี่เราก็ยังไม่เห็นชัดเจนนะแต่เดี๋ยวนี้พอเราเริ่มโผล่มาตรงนี้เราจะเริ่มเห็นตัวบ้านแล้วซึ่งจริงไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยใช่แล้วก็ให้อาร์ตเล่าถึงเรื่องของหินกาบนิดนึงที่เราเห็นอยู่เนี่ยเห็นว่านี่คือเจ้าของก็มานั่งเรียงเองด้วยใช่ช่วยกันหรืออาร์ตก็ช่วยกันทั้งหมดเลยครับก็คือจริงแปลกดีนะไม่ค่อยเห็นใช้หินกาบมาแบบเรียงลักษณะแบบนี้เท่าไหร่ทำไมถึงเลือกเป็นหินกาบนี้คือตอนแรกเนี่ยเราพยายามมองในแง่ของฟังก์ชันก่อนละกันเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ใต้สระว่ายน้ำมันจะเกิดเงาพืชที่ปลูกเนี่ยมันค่อนข้างยากมากเลยถ้ามันไม่โดนแดดนะเราก็ไม่อยากให้มันเกิดmaintenanceสูงดังนั้นหลายๆหลังก็จะจบด้วยการโรยกรวดที่เราเห็นทั่วไปก็คือโรยกรวดแม่น้ำเราก็เลยรู้สึกว่ามองว่าเฮ้ยเราอยากได้อะไรที่มันเป็นอิเลเมนต์ที่ไม่ใช่วงกลมแต่อยากได้เป็นแผ่นเพราะถ้าแกปดูเนี่ยอิเลเมนต์ทั้งหมดเนี่ยของเส้นนอนหรือแม้ทั้งผนังดินอัดเนี่ยมันเป็นเลเยอร์ของเส้นนอนเป็นแผ่นๆเราเลยอยากถอดไอ้ตัวเหมือนพิกเซลของไอ้แผ่นๆเนี่ยเหมือนโดนขวานออกสไลด์ออกมาเป็นแผ่นหินกาบแล้วก็ไปตอบโจทย์เรื่องแดดแล้วเวลาฝนตกลงมาเนี่ยจากผนังบ้านทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ไม่โดนดินถ้าเป็นต้นไม้อ่ะเดี๋ยวดินมันจะแหว่งเป็นช่วงเลยเวลาน้ำซอกลงไปในดินหินกาบเนี่ยก็จะช่วยชะลอแล้วก็เวลามองเนี่ยมันก็จะเห็นว่ามันเป็นอิเลเมนต์ที่กลืนกับสีผนังตรงนี้เนี่ยพอเรามองย้อนกลับไปเมื่อกี้ขอพูดถึงมุมเมื่อกี้ที่เรานั่งกันไอตัวกนกนารีที่อาร์ตแบบว่าเลือกมาปลูกไว้เนี่ยพอมันโดนลมมันก็แบบพิ้วๆไหวๆนะใช่ก็ถือว่าเป็นอีก1 เซนส์ที่แบบว่าสัมผัสได้นะครับถูกเลยแล้วก็ลักษณะของตัวเหมือนเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่อาร์ตพยายามแบบว่าดีไซน์มานะอันนี้มีเป็นแบบต้นอะไรบ้างนะครับเป็นแบบพวกจริงๆต้องบอกว่าก็มีใช่มีเสม็ดแดงมีจิกน้ำมีชุมแสงมีหลายพันเลยแต่ว่าเรื่องของต้นไม้เนี่ยต้องบอกว่าอันนึงที่ต้องยกเครดิตให้เจ้าของบ้านก็คือในภาพรวมของงานแลนด์สเคปเนี่ยเราจินตนาการฟอร์มต้นไม้ไว้ในที่ฟอร์มนะใช่ว่าต้องโน้มมาแกนไหนเพื่อรับกับอาร์คิเทคเจอร์เพื่อรับกับเส้นเคิร์ฟของคนเดินโน้มมาที่หัวแล้วอยู่ดีๆหายไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเปิดให้เห็นอาร์คิเทคเจอร์ด้านบนนั่นคือภาพที่เราวางไว้แต่ยกความดีให้เจ้าของบ้านเพราะว่าสิ่งที่เราจินตนาการเชฟต้นไม้จะไม่เป็นจริงเลยถ้าหาต้นไม้ไม่ได้ดังนั้นเจ้าของบ้านโอ้โหข
ขยันหาต้นไม้มากแล้วก็พยายามส่งรูปมาให้เลือกเป็นโปรเซสที่ต้องหาอยู่นานนะใช่หลายบ้านที่ไปคุยก็บางที3 เดือนก็จะไปช่วยหาด้วยอะไรใช่ตอนนี้เราก็ขึ้นมานั่งอยู่ตรงบันไดที่จะเป็นทางเข้าไปสู่ตัวบ้านแล้วใช่นี่คือเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นตัวบ้านแบบเต็มๆหน่อยแต่ก็ยังอยู่ในระยะที่แบบมันประชิดมากนะเราก็เลยมองไม่ได้เห็นเป็นว่าฟอร์มรวมเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่อง Exterior ตอนหลังๆแล้วกันถือว่าเทปนี้จะแปลกๆหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าเหมือนกับว่าค่อยๆรับรู้ไปในตามที่แบบอาร์ตแพลนไว้ว่าอยากให้คนเข้ามารู้สึกยังไงใช่อยากให้เหมือนดูหนังแล้วกันเทปนี้ดูหนังแล้วกันค่อยๆไปทีนี้ตรงนี้ให้อาร์ตเล่าให้หนึ่งว่าการดีไซน์ในส่วนของบันไดเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่ยังคงมีการเล่นช่องให้ลมผ่านนะมีเอลิเมนต์วัสดุที่แตกต่างต้นไม้อะไรอย่างนี้ให้เล่าให้หนึ่งว่าดีไซน์ไว้ยังไงครับก็จริงๆแล้วจะเห็นว่าตัวนี้มันคือสเต็ปของขั้นบันไดแล้วมันก็โดนทอนก็คือ2ขั้นบันไดเท่ากับ1กระบะต้นไม้นะจริงๆเราไม่ได้อยากทำให้เหมือนเป็นบันไดยาวไปจนตลอดนะแล้วก็อยากให้เหมือนเราทอนสเต็ปแล้วก็มีก้อนห้องนอนยื่นออกมาจริงๆข้างใต้เนี่ยมันคือใต้ถุนอาคารเหมือนบ้านเรือนไทยเลยใต้ถุนบ้านแล้วมีฟังก์ชันอะไรไหมแบบตอนนี้ยังเป็นใต้ถุนเฉยๆเพราะว่าด้วยฟังก์ชันของเจ้าของบ้านอย่างที่บอกแล้วมันคือพูลวิลล่าด้วยฟังก์ชันมันจบที่ชั้นเดียวพอพอเรายกอาคารขึ้นมามันก็จะเหลือพื้นที่ flexible space ที่เป็นเหมือนมัลติฟังก์ชันก็จะใช้เก็บของหรืออนาคตขยายเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ได้หรือเป็นห้องทำงานก็ได้ก็จะสามารถเทควิวผ่านรูตัวเนี้ยกลับเข้ามาได้หรือด้านข้างที่หลังกำแพงเนี่ยมันก็จะเทควิวต้นเสม็ดแดงที่เป็นต้นประธานของแต่ละห้องของโซนนั้นมันก็คือเหมือนวางอิเลเมนต์วางงานดีไซน์เผื่อไว้ให้อนาคตระดับหนึ่งละส่วนทางเดินพวกนี้ครับก็คือเราไม่ได้อยากให้เดินได้ตลอดทางแนวมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยแล้วก็ใกล้กับห้องนอนก็เลยเอาพวกกระบะต้นไม้เนี่ยมาแทรกเป็นช่วงๆแต่ต้นไม้เราก็พยายามเลือกฟอร์มที่มันแบบว่าดูอาร์ตหน่อยไม่ใช่เป็นใบแต่ว่าฟอร์มก็แปลกดีนะเป็นเส้นๆอย่างเดียวไม่มีใบเลยใช่มันก็เลยแมทกับชื่ออันนี้ต้นพญาไร้ใบชื่อพญาไร้ใบซึ่งมันก็จะเป็นเส้นๆมีฟอร์มคอนทราสต์กับเส้นนอนทั้งหมดจะสังเกตนะเพราะว่าเราอยากให้เส้นนอนทั้งหมดเป็นพระรองนี่คือพระเอกแล้วพอเข้ามาเรื่อยๆถ้าตาไม่โฟกัสที่ตรงนี้ละช่องแสงตรงนี้มันคือช่องแสงเมื่อสักครู่เนี่ยเราอยู่ในที่มืดคือใต้สระว่ายน้ำตัวนี้คือสปอตไลท์ทางธรรมชาติคือแสงที่มันกระทบมาที่พื้นที่ตัวนี้เพราะเราอยากให้พื้นที่นี้เริ่มเป็นพระเอกแล้วเราไฮไลท์นิดนึงคือแกปจะเห็นเส้นอลูมิเนียมเส้นนอนที่เป็นเส้นพับสามเหลี่ยมเพื่อเวลาคนอยู่ด้านนอกมองมามันจะสะท้อนวาวขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นอินโทรดักชันสำหรับฟาสาดอาคารเพราะตั้งแต่เราเดินเข้ามาเรายังไม่เห็นเส้นอลูมิเนียมเลยสักเส้นอันนี้เกินเหมือนมันถอดมาจากฟาสาดแล้วพอเราเดินหลุดผนังนี้ไปเราจะเห็นตัวแผงฟาสาดที่เป็นอลูมิเนียมกลายเป็นจุดเด่นธรรมชาติกับสีดำทั้งหมดกลายเป็นจุดรองจะเป็นลักษณะประมาณนั้นมันเลยเป็นที่มาว่ากระจายอยู่ตามแถบต่างๆทำไมถึงมีเอลิเมนต์นี้มาคือตอนแรกคนอาจจะสงสัยว่าเรายังไม่เห็นมันดูแปลกๆนะแต่สุดท้ายมาถึงมันอยู่ตรงนี้นี่ใช่ครับมีการจัดลำดับไว้แล้วโอเคฮะจากตรงนี้เนี่ยเราก็เริ่มจะเห็นหลายๆอย่างแล้วด้านหลังนี่เป็นบ้านห้องนอนตรงนี้ที่เมื่อกี้ตอนแรกคิดว่าน้ำตกก็คือสระว่ายน้ำที่อาร์ตบอกไปนะแล้วก็ยังมีต้นไม้เต็มหมดเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปด้านบนกันอันนี้ให้อาร์ตพูดนิดนึงว่าทำไมต้นไม้ถึงตั้งใจแบบให้มันโน้มมาแบบนี้ทั้งที่จริงๆเราจะเดินลำบากนะจะเดินลำบากก็ไปลำบากเลยแบบโอ้โหมันเบียดทางเดินเราอะไรแบบนี้ใช่มันต้องเดินอ้อมนิดนึงต้องบอกว่าโจทย์ของลูกค้าเนี่ยมันไม่ใช่บ้านหลังแรกและไม่ใช่บ้านอยู่ทุกวันที่แบบต้องอยู่สบายแต่สิ่งที่เขาอยากได้คือการสร้าง experience ใหม่ที่ไม่ต้องไปรีสอร์ทไม่ต้องไปอะไรดังนั้นเราแค่สร้างสตอรี่ทางเดินให้มันกว้างขึ้นเส้นโค้งเนี่ยมันคือการเพิ่มพื้นที่กระจัดของการเดินจากที่จอดรถจริงๆเดินมาบ้านเนี้ย19ก็ถึงแล้วไม่มีผนังนี้ก็เดินตรงมาเลยก็ได้19ถึงแต่นี่เราสร้างให้มันเกิด59เพิ่มขึ้นมาฟีลลิ่งมันจะใหญ่ขึ้นบันไดเหมือนกันเดินตรงก็จบเฮ้ยซิกแซกนิดนึงเอียงนิดนึงผ่านต้นไม้นิดนึงมีสตินิดนึงเข้าไปเพื่อให้เกิดฟีลลิ่งของการเปลี่ยนถ่ายและการที่เราเดินแล้วต้องหลบต้นไม้เนี่ยแล้วเวลามองไปผ่านช่องต้นไม้เนี่ยมันเหมือนเข้าไปในเหมือนป่าแล้วแหวกม่านแล้วเห็นอาร์คิเทคเจอร์สวยๆเหมือนเราเข้าไปในที่ไหนที่หนึ่งที่มันต้องผ่านสตอรี่ก่อนไม่ใช่ระเบิดตุ้มอาร์คิเทคเจอร์สวยจบอันนี้มันจะเป็นอย่างนั้นก็ถือว่ามีความ
พิเศษนะแล้วก็มันมีอย่างหนึ่งที่เล่าให้เราฟังแต่ตอนระหว่างก่อสร้างแล้วว่าแบบเนี่ยทางขึ้นบ้านเนี่ยไม่ได้มีอะไรบังเลยนะฝนตกมาก็เปียกแต่เจ้าของบ้านเข้าใจแล้วก็ยินดีที่จะได้รับ experience แบบนี้ถูกต้องตอนออกแบบครั้งแรกเราก็มีแปลนไว้แล้วว่าจะมีทางเข้ารองที่เป็นบันไดจากที่จอดรถเนี่ยขึ้นมาชั้น2ได้เลยโดยไม่เปียกฝนอะไรเลยแต่ท้ายที่สุดเนี่ยลูกค้าตัดออกเพราะว่ามันทำลาย experience ที่เขาอยากได้เขาอยากจะคอนโทรลและบังคับตัวเองกับทุกคนให้ดื่มด่ำกับสเปซซึ่งอันนี้ถือว่าต้องยกความดีให้เจ้าของบ้านนะเป็นจุดที่เซอร์ไพรส์มากจริงๆจะบอกว่าบางครั้งที่เราไปรีสอร์ทกันเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราเจองานก่อสร้างบางอย่างที่มันอาจใช้คำว่าลำบากที่อาร์ตบอกบางทีเป็นบันไดวนบ้างหรือทางเดินไปไม่มีที่คุมฝนตกเรากลับรู้สึกว่าแบบนี่แหละฉันได้มาเนี่ยชีวิตฉันได้มาเจออะไรที่แบบมันดูพิเศษนะซึ่งความตั้งใจของเจ้าของก็อยากได้อย่างนี้จริงๆอยากให้เหมือนว่าถ้าฉันไม่ต้องไปต่างจังหวัดอยู่ในบ้านหลังนี้พื้นที่อันนี้จะแทนได้ไหมนะถูกโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในบ้านกันแล้วนะโอเคได้ครับไปเดี๋ยวพาเดินเข้าไปหลบหน่อยนะรีบแสดงว่าไม่มีสติจะเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะแล้วพอปิดประตูเรื่อยๆนะใช่พอปิดประตูก็จะเงียบถ้าแก๊ปยืนตรงนี้ถ้าดูจากกล้องมันจะเห็นนี่เป็นผนังที่เหมือนตัดขาดจากความสว่างแล้วก็ความมืดเหมือนเราแยกโลก2ใบด้วยธรรมชาติของแสงความมืดและความสว่างคือเวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยเราอยากให้ perception ของคนที่เข้ามาเนี่ยเห็นกระจกบานใหญ่เห็นท้องฟ้าเห็น architecture ที่เป็นโถงทางเข้าแล้วจากนั้นเลี้ยวตัวมาภาพที่เห็นมันจะเป็นพาโนรามาแล้วสเปซมันก็ไหลไปแบบหลายมุมเลยนะทีนี้ส่วนด้านหน้าตรงนี้มันมีจุดที่น่าสนใจนิดนึงก็คือด้านบนที่เราเห็นอันนี้คือปล่อยแบบเปลือยแบบนี้เลยใช่ให้อาร์ตเล่าเหมือนกันว่าทำไมถึงดีไซน์แบบนี้แล้วเข้าใจว่ามันก็ล้อกับผนังที่เราเห็นตรงนี้นะถูกแล้วก็การที่ทำช่องแสงตรงนี้ขนาดใหญ่เนี่ยตั้งใจให้เกิดการรับรู้อะไรอย่างเมื่อกี้ที่มีพูดแล้วว่าอยากเห็นท้องฟ้าอะไรใช่ไหมเราอยากสร้าง perception ของคนที่เปิดประตูเรานึกไม่ถึงเฮ้ยการสร้างเรื่องมันเหมือนการสร้างสตอรี่ดังนั้นมันควรจะมีสตอรี่อื่นที่เป็นทางเลือกเข้ามาแล้วนิ่งคุณเห็นท้องฟ้าโหนี่มันคือความสงบท้องฟ้ามันคือความสงบการมองเนี่ยมองก้อนเมฆที่เคลื่อนที่ได้มันมินิมอลมันคือความมินิมอลความสุขแบบมินิมอลเลยมันไม่ใช่ธรรมชาติที่ต้องเป็นแค่ต้นไม้อย่างเดียววันเนี้ยเดี๋ยวถ้าสมมติแสงดีๆครับตอนบ่ายหน่อยเราจะเห็นแก๊ปจะเห็นแสงตรงขั้นบันไดเนี่ยลงมาเป็นเส้นเลยแล้วมันรีเฟล็กกับไอ้กระจกตัวเนี้ยแล้วมันก็จะสะท้อนกลับเป็นเส้นแล้วแสงบางส่วนมันจะทะลุออกกระจกไปได้มันจะคอสกันเป็นตัว X และพื้นข้างล่างเป็นสีเงาดำจะเหมือนมิลเลอร์มันก็จะเป็นตัว X กับหัวลงไปอีกทีแล้วเวลาแสงเคลื่อนที่ตัว X เนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่สร้างแพทเทิร์นงานศิลปะอีกมิติหนึ่งเราดึงแสงมาเป็นงานศิลปะอย่างที่แก๊ปถามว่าพื้นตรงนี้ดูดิบๆเมื่อก่อนคอนเซปต์แรกไม่ดิบมันจะเนี้ยบเป็นถังเหล็กสีดำอย่างนี้แหละแต่ก็พอเห็นเขาเทแกะไม้แบบเสร็จเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้อะไรที่มันไม่เรียบร้อยจนเกินไปอยากมีความดิบเข้ามาผสมกับความเนี้ยบบ้างก็เลยตัดสินใจว่าเราไม่หุ้มปล่อยให้เป็นดิบๆอย่างนี้แหละโชว์สัจจะของวัสดุนิดนึงนั่นคือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นก็คือเป็นพระเอกในแต่ละจุดไม่ใช่เข้ามาแล้วทุกคนคือพระเอกแย่งกันเด่นมันก็จะไม่เด่นเลยหรือมันจะเยอะเกินไปเด่นทีละจุดเข้ามาตรงนี้เด่นหันมาปุ๊บสังเกตสเปซนี้นะสิ่งที่เด่นที่สุดเชื่อว่าทุกคนเห็นตัวนี้ก็คือเคาน์เตอร์ครัวกับหินห้องไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆต้องบอกเลยมันคือตู้บิวอินธรรมดาเราทำสเปซของเคาน์เตอร์ให้ยาวขึ้นซึ่งมันก็เป็นฟังก์ชันของไอแลนด์แล้วก็พื้นที่นั่งทานข้าวแต่เราเล่นอิเลเมนต์ของสีหินมีดำผสมขาวมั่งสร้างองค์ประกอบใหม่ให้เกิดขึ้นแล้วก็หันตัวมาด้านนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราเริ่มเห็นสระว่ายน้ำและพื้นที่สีเขียวผ่านเฟรมตัวนี้ไอ้สีดำทั้งหมดที่มันเคยเป็นสเปซใหญ่ๆเป็นพระเอกพอหันมาตรงนี้เจอที่สว่างพวกนี้มันจะเป็นกรอบรูปทันทีเลยสีดำเพื่อขับให้แลนด์สเคปด้านนอกกลายเป็นพระเอกเกิดขึ้นเดินเข้ามาอีก2 ก้าวหันกลับมาด้านนี้พระเอกเปลี่ยนเคาน์เตอร์ทั้งหมดที่เคยเป็นพระเอกจะนำสายตากลับไปที่สเกลเจอร์และสังเกตผนังนะผนังเนี่ยเป็นผนังดินเผาสีดำนะเคลือบเซรามิกเ
เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันล้อฟอร์มกับฟาสาดบ้านข้างนอกฟาสาดข้างนอกใช่คือผนังมันสวยด้วย texture ของมันอยู่แล้วเวลาโดนแสงแต่พอเจอสเกลเจอร์ที่เป็นสแตนเลสสตีลโครเมียมตัวเนี้ยมันขับเป็นแบ็กกราวด์ผนังที่สวยอยู่แล้วเป็นจุดเด่นกลายเป็นพระรองให้กับสเกลเจอร์ความโค้งของก้อนหินที่เป็นสเกลเจอร์เนี่ยก็วาวไม่เท่ากันทั้งหมดเป็นเหมือนเกล็ดปลาซึ่งไอ้เกล็ดพวกนี้มันโดนถอดอิเลเมนต์จากหินกาบเหมือนกันทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันหมดแม้กระทั่งสเกลเจอร์ของกิ่งไม้เนี่ยมันก็คือล้อมาจากพุทธกุหลาบที่อยู่ด้านนอกตัวนี้ถอดใบทั้งหมดออกมันจะเป็นอิเลเมนต์ของภาษาเดียวกันจริงๆต้องยอมรับว่ามันมีการคิดมาเยอะมากจริงแล้วก็เราชอบการเชื่อมโยงของอาร์ตที่แบบเดี๋ยวจุดนี้เป็นพระเอกเป็นพระรองซึ่งอาร์ตพูดย้ำมาในหลายๆส่วนอยู่แล้วแต่ก็จะเห็นว่ามันใช้งานได้เรื่อยๆจริงตอนนี้เราก็เดินขยับมานะครับอันนี้จะเป็นไอแลนด์ที่เมื่อกี้อาร์ตมีเกริ่นไปแล้วแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่อยากถามอาร์ตคือเรื่องของ lighting อันนี้เราไม่เห็นดาวไลท์เลยแต่เห็นไฟเป็นเส้นนี่แบบโอ้โหรู้สึกว่าตั้งใจดีไซน์มาแล้วตรงเนี่ยเลี้ยวโค้งปุ๊บแล้วก็มีลงมาอีกใช่ใช่ทำไมถึงเลือกใช้เป็นลักษณะแท็กไลท์แบบนี้คือจริงๆในเชิงดีไซน์ก่อนถ้าในเชิงดีไซน์เนี่ยเราอยากได้ไฟที่มันเหมือนนำสายตาได้จุดเส้นนำสายตาลงไปที่เนี่ยระนาบของพื้นไม่ได้อยากได้ดาวไลท์เพราะว่าปัญหาของดาวไลท์คือไฟมันสมูทจนเกินไปแล้วมันสร้างฟีลลิ่งไม่ได้เพราะว่าเส้นพวกนี้มีเหตุผลหมดเลยเราวิ่งมาแต่เราหักนิดนึงเพื่อที่เราจะตีวงเลี้ยวกลับลงมาที่ผนังแล้วการที่เราใช้พื้นเป็นวัสดุวาวเราอยากจะให้มันบิลเลอร์ลงสะท้อนลงเลยสะท้อนต่อให้เหมือนมันไม่จบวิ่งต่ออีกจริงสเกลเจอร์เองก็สะท้อนนะสเกลเจอร์ก็สะท้อนแล้วก็ถ้าแก๊ปดูผนังตรงนั้นดีๆกระจกใสตัวนี้มันก็สะท้อนไฟตัวนี้มันจะเหมือนเห็นมีไฟ2เส้นเกิดขึ้นไฟพวกนี้ตามฟังก์ชันด้วยคนทำครัวส่วนใหญ่จะอยู่โซนนี้สังเกตแท็กไลท์ตัวนี้นะจะเป็นตัวเต็มจะเป็นแท็กตัวเต็มเพราะต้องการความสว่างมากกว่าพาร์ทนี้เราใช้เป็นดอทเป็นจุดเพื่อสร้างมิติที่คือตรงนี้มันไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอะไรมากดังนั้นให้มันสลัวลงแล้วกลับไปสว่างตรงผนังที่แล้วตรงนั้นจะสว่างขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเราอยากสปอตไลท์มาที่ตัวสเกลเจอร์นี่แหละนี่คือเหตุและผลจริงๆตอนนี้ที่เราถ่ายอยู่มันคือกลางวันแต่กลางคืนจะเห็นฟีลลิ่งของวอลลุ่มแสงได้โอ้โหจริงๆอาร์ตก็คิดไว้หลายจุดมากๆแล้วก็อย่างในมุมที่อาร์ตบอกเวลาคนเข้ามาอาจจะรับรู้แต่สิ่งที่รับรู้นั่นมันเป็นสิ่งที่มันถูกคิดไปแล้วถ้าเกิดไม่ได้มาเล่าแบบนี้ก็จะไม่รู้ว่ามันมีการวางไว้แล้วทีนี้เรื่องของ lighting เนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะเสริมนิดนึงว่าอันนี้มันจะเป็น micro magnetic track light นะครับสิ่งที่เราได้มาก็คือดีไซน์ของเขาที่มันจะเป็นเส้นแบบนี้นะครับซึ่งเราสามารถจะ create ได้เลยแล้วก็อาจจะเกิดเส้นนำสายตาเป็น element ที่สวยงามให้กับบ้านเราได้อย่างที่เมื่อกี้อาร์ตบอกไปนะที่สำคัญคือขนาดของเขาเนี่ยมันบางมากๆเลยแค่15มิลเท่านั้นนะครับก็ทำให้เราได้เส้นที่มันอยู่ในproportion สัดส่วนที่สวยงามนะไม่ได้ดูเทอะทะเลยแล้วก็เราสามารถจะปรับเปลี่ยนในตัวโคมหัวแทร็กได้นะครับอาจจะเป็นเส้นยาวๆเลยหรือเป็นจุดๆก็ได้รูปแบบการให้แสงก็จะมีทั้งแบบ ambient light นะครับที่ให้แสงสว่างเท่าๆกันหรือจะเป็นแบบ accent light ให้ความสว่างเฉพาะจุดหรือจะเป็นลักษณะของโคมที่เราสามารถจะหมุนบิดองศาได้ด้วยนะครับซึ่งแบบนั้นจะเห็นว่าอาร์ตใช้ตรงนี้เนาะใช่ใช้ที่ผนังเหมือนกันอันนี้ก็รู้สึกว่าแปลกดีที่อาร์ตเลือกมาแบบไว้เป็นแนวตั้งแล้วก็บิดได้สมมติว่าฟังก์ชันไม่รู้สมมติตรงนี้อาจจะมีวางโซฟาหรืออะไรมีนั่งอ่านหนังสืออะไรก็ได้เหมือนกันใช่ก็คือโถงตรงเนี้ยมันจะเป็นโถงวางเปียโนนี่แปลว่าวางเปียโนใช่จะวางเปียโนแล้วก็เราอยากทำให้เหมือนเป็นสเตจมองจากสระว่ายน้ำเข้ามามันจะเป็นเหมือนการแสดงคอนเสิร์ตอยู่ในก้อนนี้ดังนั้นไฟพวกนี้สำคัญคือเราดึงออกมาแล้วปรับองศาสปอตได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของไฟที่สามารถจะ adjust ได้แล้วก็ flexible นะครับก็ใครที่สนใจก็ลองไปดูได้นี่จะเป็นของ Latitudeให้อาร์ตเล่าถึงการดีไซน์บริเวณนี้หน่อยจะเห็นว่าฝ้ามันเฉียงขึ้นไปนะใช่แล้วก็ทำไมช่องแสงต้องให้มันใหญ่ขนาดนี้ด้วยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกแหละแก๊ปเวลาเดินเข้ามาเนาะเราพยายามเล่นโวลุ่มสูงต่ำที่ไม่เท่ากันแล้วบ้านหลังนี้เราอยากได้เชฟของความเป็นสามเหลี่ยมเกิดขึ้นสามเหลี่ยมเกิดจากอะไรเกิดจากที่ว่าเราไม่ได้อยากให้บ้านมัน
มันเป็นสเปซดับเบิลสเปซแบบปกติเพราะการที่ทำดับเบิลสเปซแบบปกติเนี่ยพอมันมาลิงก์กับตรงพาร์ทครัวที่เป็นฝ้าต่ำเนี่ยมันจะเกิดขอบขอบตัวเนี้ยเวลามองจากมุมเนี้ยย้อนกลับมามันจะเห็นสันผนังซึ่งมันไม่สมูทและต่อเนื่องและแสงมันจะไม่ละมุนถ้าเรายืนจากตรงนี้มองกลับมาจะเห็นว่าตรงนี้สว่างแล้วก็ค่อยไล่มืดแล้ววิ่งไปจุดเด่นที่เป็นสเกลเจอร์มันเลยเกิดเป็นเชฟของฝ้าเอียงขึ้นแล้วฝ้าเอียงเนี่ยเวลาเรายืนอยู่ฝั่งครัวเนี่ยมองไปก็คือจะเห็นว่ามันเชิดเพราะเราอยากเห็นท้องฟ้าถ้าเราทำฝ้าต่ำแก๊ปลองปิดดูจะเห็นว่าเฮ้ยบ้านมันดูแคบมากเลยเพราะฝ้าต่ำเพราะว่ามันจะไปเจอกำแพงของบ้านหลังเก่ามันประชิดบ้านเก่าเกินไปการที่เปิดขึ้นนิดนึงตามันจะเชิดขึ้นก็จะรู้สึกเฮ้ยบ้านดูโล่งมากขึ้นนะแล้วก็ไม่รู้ว่านี่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรทั้งที่ถัดไปมันก็เป็นเพื่อนบ้านแล้วแล้วก็ด้านข้างเมื่อสักครู่ก่อนอัดเทปที่แก๊ปถามจริงๆแก๊ปถือว่าเป็นคนช่างสังเกตมากจะเห็นว่ามันใช่เบ้ออกก็คือเปิดมุมมองด้วยป่ะหรือว่าถูกต้องเลยเหมือนให้เขาจินตนาการต่อว่าเส้นมันพุ่งออกไปด้านข้างมันกว้างขึ้นแล้วเวลาเรายืนมุมนี้มองไปมันอาจจะเห็นต้นไม้ของปีกด้านนี้มองด้านนั้นเห็นต้นไม้ของเพื่อนบ้านมันคือการนำสายตาแล้วก็มีประตูหนึ่งบ้านออกไปที่สระว่ายน้ำอันนี้ก็คือลงไปว่ายน้ำจากห้องนี้ก็ได้เลยใช่โอเคแล้วก็พื้นที่ว่างๆตรงนี้ก็คือเป็นแทนไว้เป็นห้องนั่งเล่นแต่ก็จะมีเซตโซฟาสีดำทุกอย่างก็จะเป็นสีดำเหมือนกันเลยครับแต่แสดงว่าตั้งใจให้พื้นที่นี้เหมือนให้ความสำคัญกับตัวแพนทรีมากกว่าใช่อันนี้คือกินข้าวก็คือกินตรงนี้ด้วยเลยใช่ก็จะมีโต๊ะมีอันนี้ถือว่าเป็นเคาน์เตอร์ท็อปเลยเป็นโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้สตูซึ่งสอดเก็บเข้าไปในนี้ได้ในกรณีที่อยากให้บ้านแบบคีนเรียบร้อยครับแล้วก็อีกอย่างที่อยากถามอาร์ตก็คือเรื่องของชั้นวางตรงนี้ครับเห็นว่าดีไซน์เป็นแบบเฉียงๆด้วยแล้วก็อาร์ตจริงๆอาร์ตมีบอกแล้วแหละว่าเวลาเดินมามันจะค่อยๆเห็นมากขึ้นอะไรนะใช่เราอยากมีชั้นวางของซึ่งเป็นโจทย์ของเจ้าของบ้านแต่เราก็ไม่อยากได้ชั้นวางของที่เป็น typical ทั่วไปจริงๆอันนี้มันคือ typical แหละมันก็คือชั้นเรียงแต่เราแค่รู้สึกว่าขอบิดแกนเป็นสามเหลี่ยมนิดนึงล้อกับตัวฝ้าและฟาซาดแต่บิดคนละแกนแล้วเวลาเราเข้ามาจากโฟเย่มองเนี่ยเราจะไม่เห็นชั้นแนวนอนเลยเห็นโวลุ่มของแนวตั้งเพื่อเน้นความสูงของฝ้าเพดานก่อนแล้วหลังจากนั้นเราเดินผ่านค่อยๆเห็นชั้นแนวนอนดังนั้นถ้าสมมุติอนาคตเราเอาของดูสเกลเจอร์มาดิสเพย์นั่นคือความน่าสนใจบ้านมันจะค่อยๆเผยตัวของที่โชว์ไม่งั้นถ้าแก๊ปเดินเข้าบ้านมาปุ๊บหลายหลังทำเป็นชั้นโชว์พ็อปโชว์อะไรเต็มไปหมดเลยมันแย่งกันเด่นไงทุกอย่างเด่นหมดแต่เราไม่ได้อยากให้ทุกอย่างแย่งกันเด่นค่อยๆใช้มุมมองในการซ่อนมันก่อนเนาะใช่พอเราเห็นตรงเนี้ยจนหมดแล้วเราค่อยไปเห็นพาร์ทอื่นที่อยากให้เป็นพระเอกไล่ลำดับกันแหมจริงๆถ้ามุมนี้อาร์ก็จะคิดอย่างนี้นะเหมือนคิดไปแล้วว่าอยากให้เขาเห็นอะไรในแบบไหนเมื่อไหร่ลำดับไหนอะไรเงี้ยพยายามให้สนุกขึ้นเราเชื่อว่าคนที่เดินเข้ามาก็จะรับรู้ได้ถึงพลังของเราที่ปล่อยในงานสถาปัตยกรรมโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเราจะไปดูห้องนอนกันต่อนะครับให้อาร์ตพาไปเลยครับได้เลยครับ